วัสดีครับเสร็จกล้องนิดหนึ่งนะครับโอเคก็จะเป็นการไลฟ์ครั้งที่2ของเรานะครับเดี๋ยวลองเทสเสียงหน่อยสิเป็นยังไงบ้างสวัสดีครับที่เข้ามาท่านที่ฟังเข้ามา1ท่านนะครับเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยเราไม่เคยเริ่มพอดี3 ทุ่มอยู่แล้วครับต้องมาก่อนงั้นเราเอากันเลยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้นะครับคิมนะครับ CEO ไทยบิตนะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของยางแล้วก็ออนไลน์ตลาดออนไลน์นะครับผมก็ถือว่าเป็นไลฟ์สดครั้งที่2ของทางเรานะครับของทางช่องของไทยบิตเรานะครับผมก็วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆแล้วก็บอกข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจยางออนไลน์ณปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ที่ผ่านมา7 ปีของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างอันนี้ไม่แน่ใจว่าเสียงชัดไหมถ้าเพื่อนๆว่าชัดเนี่ยฝากกดหัวใจมาหน่อยนะครับว่ามันชัดไหมหรือว่าพิมพ์มาก็ได้นะครับว่ามันเสียงมันชัดตอนนี้คิมลองฟังจากอีกเครื่องหนึ่งอยู่อ๋อชัดอยู่โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเราได้คิมได้ไปต้องบอกที่ประเทศไทยเนี่ยมีจัดงานไทยเอ็กโปนะครับก็คือเหมือนกับถ้าเป็นที่เซี่ยงไฮ้ก็พวกแบบมันนี่เอ็กโปหรือว่างานแสดงสินค้าแต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอาทิตย์ประมาณวันที่15 16 17เนี่ยมีไทยเอ็กโปนะครับก็คือจัดที่บ้านเรานะแล้วคิมก็ไปเดินมาแล้วก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือโอ้โหไปในงานนะก็จะมีแบรนด์ยางค่อนข้างเยอะหลากหลายมากนะแต่ประเด็นคือในงานเนี้ยคิดว่ามีแบรนด์ประมาณสัก40-50แบรนด์นะแต่ว่าเป็นแบรนด์จีนเนี่ยสัก 90% เป็นแบรนด์จีนสัก 90% นะแล้วก็มีแบรนด์ไทยมีแบรนด์ไทยดีสโตนนะแล้วก็มีแบรนด์ของทางตุรกีอันนึงนะที่เห็นที่เป็นบูธใหญ่ๆเนาะนอกนั้นก็เป็นแบรนด์จีนทั้งหมดเลยที่มาแบบออกบูธในงานไทยเอ็กโปนะสิ่งที่มีประเทศหนึ่งที่มาก็เยอะพอสมควรนะก็เป็นแบรนด์แบบอินเดียนะก็มาร่วมแจมในงานไทยเอ็กโปเนี่ยมีอยู่หลายๆโรงเลยนะครับก็ต้องบอกว่าสภาพในงานเนี่ยทุกคนก็จะเอายางของตัวเองเนี่ยมาโชว์เนาะก็ไม่ว่าจะเป็นยางรถเก๋งยางรถบรรทุกยางรถไถยางรันแฟตคือมีหมดแต่ว่าเป็นโรงงานจีนซึ่งคิมเองก็ไม่ได้รู้จักทั้งหมดนะแต่ถามว่ามันดีไม่ดีอันเนี้ยเราก็ยังตอบไม่ได้เพราะเรายังไม่เคยเทสแต่ว่ามันเป็นโรงงานจากจีนมาแล้วก็ต้องลองดูนะครับผมซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในงานไทยเอ็กโปเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยแบรนด์ทุกแบรนด์เนี่ยเขาตั้งใจจะมาขายในไทยนะครับไม่ใช่นะครับแต่ว่าไทยเอ็กโปรอบนี้มันเหมือนกับว่าไทยเป็นฮับกลาง
ก็คือมีลูกค้าไม่ว่าจากมาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามเขมรลาวมาเดินในงานนี้นะครับคนที่มาเดินในงานนี้ก็สามารถที่จะติดต่อกับโรงงานโดยตรงเพื่อที่จะนำเข้าสินค้าไปที่ประเทศเขาได้โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับช่องทางที่สะดวกมากขึ้นเวลาใครอยากจะแบบหายางมาขายในประเทศนั้นนี้นู้นก็เดินมาแล้วก็เลือกจับจ่ายพูดคุยว่าดีไม่ดียังไงมีเทคโนโลยีแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกดูนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นแบรนด์จีนทั้งหมดและมันยังไม่ได้มีมอก.ในทุกๆแบรนด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์จีนที่มาในงานไทยเอ็กโปเนี่ยมันยังไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยนะครับถ้ามีใครนำเข้ามาตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนำเข้ามาทุกแบรนด์เนี่ยก็คือต้องผ่านมอก.บ้านเราก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะรับประกันได้ส่วนหนึ่งแหละว่าเฮ้ยแบรนด์ทุกๆแบรนด์ที่มันเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มั่วซั่วนะเพื่อนๆที่ใช้งานเป็นผู้บริโภคในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีความปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมเอาจริงๆนะผมไปดูลายดอกยางแบรนด์จีนนะก็ค่อนข้างลายดอกยางคล้ายๆกันแล้วก็ลายซิ่งเยอะแล้วก็ไม่คือมันดูไม่ค่อยเหมาะสมกับหน้าตาไม่ค่อยแบบคุ้นตาในบ้านเราไม่ใช่ไม่เหมาะสมมันแค่ไม่คุ้นตาในบ้านเรานะครับก็เลยคิดว่าโอเคแหละโอเคเรารับรู้แล้วว่าจริงๆแบรนด์ยางจีนเนี่ยมันมีเยอะนะถ้าสมมติว่าจะมีคนเอาเข้ามาอีกแล้วถ้ามันผ่านมอก.ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแบบแปลกใหม่สำหรับในบ้านเราในตลาดบ้านเราที่มันเป็นแบบตลาดเสรีที่ใครๆจะทำอะไรก็ได้แต่ว่าทุกๆอย่างต้องผ่านมาตรฐานก่อนนะครับผมแล้วก็ในงานมีอันนึงที่คิมแบบเซอร์ไพรส์จริงๆนะก็คือเรื่องของแบรนด์ยางแบรนด์ใหม่ในประเทศไทยนะคือถ้าเพื่อนๆรู้จักเนี่ยยางพาราเนี่ยในบ้านเราเนี่ยเขาจะถูกควบคุมด้วยแบบการยางแห่งประเทศไทยใช่ไหมแล้วผมก็คิดว่านะช่วงเวลาหนึ่งที่ราคายางประเทศไทยมันไม่ค่อยดีมากนักเนี่ยการยางแห่งประเทศไทยก็น่าจะพยายามหาทางช่วยเหลือพวกเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรเนี่ยให้แบบมีแหล่งที่ขายนะครับแล้วก็เจอว่าการยางแห่งประเทศไทยตอนนี้ผลิตยางจำหน่ายเองแล้วนะครับชื่อว่าGreen Energy นะครับแบรนด์ Green Energy ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะวางขายตอนเดือนประมาณมิถุนายนนี้นะครับซึ่งจะมียางอยู่แค่ไซส์เดียวก็คือไซส์215/70R15นะครับซึ่งต้องบอกว่าไอ้ไซส์เนี่ยมันเป็นไซส์สำหรับรถกระบะซึ่งผมว่ามันตอบโจทย์คนในบ้านเรามากถึงมากที่สุดอยู่แล้วสำหรับไซส์รถกระบะ215/70/15นะต้นทุนที่เขาเปิดมาเนี่ยถือว่าเทียบเท่ากับยางราคาประหยัดอย่างนี้ดีกว่าต้นทุนนะที่ผมฟังมาเนี่ยมันอยู่ประมาณสักพันปลายๆถ้าสมมติว่าขายถึงผู้ใช้เนี่ยก็อยู่ประมาณสักตัวผมคิดว่านะน่าประมาณ2กลางๆหรือไม่น่าเลย3เพราะว่าถ้าเลย3มันจะแพงไปแล้วเพราะว่าอย่างบิสโตนมิชลินเนี่ยมันก็อยู่มาสักบิสโตนก็ตอนนี้ไซส์นี้ก็ประมาณ2ปลายๆเนาะมิชลินก็ประมาณ 3,000 ต้นๆนะแล้วถ้าสมมติว่ายางแบรนด์ไทย Energy Green Energy เข้ามาของกรมการยางประเทศไทยเนี่ยการยางแห่งประเทศไทยเข้ามาเนี่ยผมว่าก็ถ้าราคาขายมันก็น่าจะไม่หลุดสัก2กลางๆนะผมว่าก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เพราะว่ามีการยางแห่งประเทศไทยรองรับไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องมาตรฐานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกเพราะอีกอย่างหนึ่งที่ผมสอบถามมาเนี่ยไอยางเนื้อยางเนี่ยก็คือเขาใช้จากกลุ่มเกษตรกรบ้านเราใช่ไหมแต่ว่าโรงงานจริงๆก็คือโรงงานเอกชนที่ผลิตบางยี่ห้อในบ้านเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยลายดอกยางก็ผมเห็นแล้วมันก็ไม่ได้แปลกตาแบบใหม่อะไรนะแล้วก็เรื่องคุณภาพผมว่าการผลิตมันไม่ใช่แบบว่าโรงงานไทยบ้านอยู่ดีอยากผลิตขึ้นมาเองผลิตไม่ใช่แต่ว่าเป็นโรงงานเอกชนที่เหมือนรับจ้างผลิตตัวนี้โดยเฉพาะก็เพราะฉะนั้นเรื่องมาตรฐานการผลิตคิดว่ามันไม่ได้แย่แน่นอนแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะถือว่าผมว่าในมองในแง่ดีก็คือเราก็ต้องช่วยกันในประเทศบ้านเรามันเป็นเรื่องดีนะถ้าเรามีแบรนด์ไทยเนี่ยอย่างแบรนด์ไทยก็อย่างดีสโตนโอตานี้นะที่ผมแบบเชียร์อะไรอย่างเงี้ยดีสโตนโอตานี้ที่เป็นแบรนด์ไทยเลยแล้วก็มีอันเนี้ยการยางแห่งประเทศไทยสมมติว่าเรามียางที่ดี
ใช้ภายในประเทศได้แล้วก็สามารถตอบสนองความต้องการตอบสนองการใช้งานในประเทศได้เนี่ยคิดว่ามันก็ต้องช่วยกันอ่ะแล้วก็คิมก็คิดว่าติดต่อแล้วเหมือนกันก็คืออยากจะเอามาลงจำหน่ายเหมือนกันในที่แพลตฟอร์ม ThaiBit ของเรานะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไงเดี๋ยวคิมจะต้องทดสอบทดลองก่อนนะครับว่ายางมันมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นล็อตแรกเลยนะเดือนมิถุนายนเนี่ยคือล็อตแรกเลยที่เขาจะเอามาวางจำหน่ายในบ้านเรานะครับผมแล้วก็มีอันนึงที่คิมแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะก็คือมันมีบูธหนึ่งก็คือเป็นเหมือนเกี่ยวกับชิปในยางคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผมก็ไปสอบถามมาว่าชิปในยางนี้มันมีไว้สำหรับทำอะไรนะชิปนี่มันตัวแบบเท่าแบบหัวไม้ขีดเองนะชิปตัวนี้มันก็จะฝังอยู่ตรงแก้มยางซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจำหน่ายให้กับทางมิชลินนะครับซึ่งแปลว่าไอ้พวกนี้มันสำหรับโรงงาน OEM อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแปลว่าเขาส่งแทบจะมิชลินแทบแปลว่ายางทุกเส้นของมิชลินเนี่ยน่าจะมีฝังชิปตัวนี้ไว้นะครับไอชิปตัวนี้มันมีข้อดีของมันก็คือ1เลยมันสามารถแท็กได้ว่าหมายเลขยางคืออะไรปกติเนี่ยเวลาเราเห็นซีเรียลยางอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นจากแบบว่าแก้มยางใช่ไหมแต่เนี่ยมันก็ล้ำไปอีกขั้นนึงก็คือสามารถที่จะแบบสแกนผ่านแบบตืดได้เลยว่าเฮ้ยยางเบอร์นี้เบอร์อะไรผลิตเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ส่งไปที่ไหนส่งไปจำหน่ายที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่เพื่อนๆมั่นใจกับมิชลินได้ส่วนหนึ่งเวลาเพื่อนๆซื้อยางเนี่ยถ้าสมมุติว่ายางมันมีปัญหาเนี่ยทุกๆเส้นเนี่ยยางมันมีฝังชิปไว้ถ้าสมมุติว่าคุณส่งกลับไปเคลมเนี่ยทางบริษัทมิชลินมันสามารถที่จะตรวจสอบได้เลยว่าเฮ้ยยางเส้นนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเคลมได้ยางเส้นนี้เนี่ยเฮ้ยยางแปลกปลอมมาจากต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเคลมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่คิมคิดว่าเฮ้ยมันเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่แบรนด์ชั้นนำเนี่ยเขามีใส่เข้ามาแต่ว่าอันเนี้ยณวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคิมถามเขานะแล้วเขาก็บอกว่าเขาจำหน่ายให้มิชลินแต่ว่าคิมไม่รู้จริงๆว่าเขาจำหน่ายให้บิสโตนกูดเยียร์ดันล็อปอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะถ้ามีจริงๆผมว่ามันก็ดีในเรื่องของเรารู้เส้นทางว่ายางเส้นนี้มันสามารถเคลมได้แล้วมันมาออกมาจากบริษัทจริงๆเนาะแล้วออกตั้งแต่เมื่อไหร่บางทีเราเจอยางดอทเก่าอย่างเงี้ยออกมาแล้วเราไม่รู้ส่งกลับไปเคลมโอ้โหเขาบอกว่านี่มันแปลงดอทมานี่อย่างเงี้ยเรารู้ได้เลยนะเราได้ผลลัพธ์เราได้คำตอบจากบริษัทมาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่ชัดเจนแล้วก็ได้คำตอบที่แม่นยำถูกต้องนะครับผมโอเคแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะผมว่าอันเนี้ยที่ในงานไทยเอ็กโปเนี่ยเป็นสิ่งที่คิมชอบเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าหนึ่งเลยเรื่องของเขาเรียกอะไรรีไซเคิลเนาะเพื่อนๆเนี่ยทุกคนที่ซื้อยางกันไปเนี่ยพอใช้เสร็จเนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่าเทิร์นยางบ้างแหละทิ้งยางบ้างแหละเอาไปปลูกต้นไม้บ้างหรือว่าไปตัดแต่งเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้อะไรเงี้ยแต่จริงพวกนั้นน่ะเอาไปเทิร์นหรือว่าเอาไปตัดแต่งมันน่าจะปริมาณน้อยแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาเอาไปทำลายไปชำแหละไปรีไซเคิลเนี่ยจริงๆเอาไปทำอย่างนั้นซะมากกว่านะปริมาณมากกว่าเวลาเขารีไซเคิลเขาก็จะสับยางเนื้อยางนะครับสับแล้วก็ทำการแยกกันระหว่างเนื้อยางกับเส้นลวดนะครับโดยส่วนประกอบหลักๆจริงๆเนี่ยเส้นลวดเนี่ยก็จะแบ่งหลักๆเป็นสองส่วนนะที่ผมแบบคุยกับเขานะคือเส้นลวดตรงขอบยางเนี่ยมันสามารถที่จะไปรีไซเคิลได้ต่อใช้งานไปหลอมต่อทำงานต่อได้กับส่วนที่สองก็คือเส้นลวดบนหน้ายางเข็มขัดรัดหน้ายางนะครับสำหรับรถบรรทุกรถใหญ่อะไรเงี้ยก็จะมีแต่ว่ารถเล็กน่าจะเป็นไนลอนนะพวกนี้ก็จะเอาไปใช้ไปรีไซเคิลได้นะครับส่วนเนื้อยางก็จะแบ่งเป็น2ส่วนอีกก็คือเป็นชั้นของเนื้อบิวทิลนะครับเป็นส่วนที่แบบจับเก็บลมยางพวกนี้เขาจะเอาไป reuse ใหม่นะเขาก็จะเอาแยกเนื้อยางพวกนี้เอาไปทำแบบพวกแบบเอาจริงๆก็ไปทำยางนะแต่ว่าเป็นยางบางประเภทไม่ได้ยางรถยนต์นะอาจจะไปทำยางมอเตอร์ไซค์ไปทำยางรองสำหรับสัตว์เดินอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ปลอดภัยเพราะว่าพวกนี้เหมือนการใช้งานมาแล้วรอบนึงเขาไป reuse ก็จริงแต่ว่าไป reuse ในส่วนที่มันสามารถใช้ได้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่คิมคิดว่าเฮ้ยบ้านเราจริงๆมีนะแต่ว่ามีไม่ได้เยอะมากโรงงานที่ทำไม่ได้เยอะมากเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะส่งงานถ้าผมรู้นะก็คือเรื่องของไปส่งที่ SCG ที่สระบุรีนะน่าจะใช่นะก็คือเขาเอาไปเผาเป็นพลังงานต่อไปซึ่ง
โหคิดดูดิเผายางเงี้ยมันมลพิษมันคือแบบเยอะมากอะสู้เราเอาไปสับไปแยกชิ้นส่วนแล้วก็เอาไป reuse recycle ใช้ต่อผมว่ายังมีประโยชน์มากกว่าซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยสังเกตนะปัญหาของยางเก่ายางที่ใช้แล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่มากของทั่วโลกนะอินเดียอเมริกาเคยเห็นข่าวอเมริกาที่หนึ่งก็คือเอาไปทิ้งในทะเลพอไปทิ้งในทะเลปุ๊บโอ้โหคราวนี้นะแทนที่จะเขาคิดว่าการไปทิ้งในทะเลจะสร้างเป็นปะการังได้แต่ไม่ทำให้แบบระบบนิเวศในตรงนั้นนะคือเสียไปเลยกลายเป็นว่าเขาต้องขนกลับขึ้นมานะวุ่นวายมากนะสำหรับการที่ทำลายยางรถยนต์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะแนะนำว่าเราควรที่จะใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับของยางของอายุยางมันเนี่ยเพื่อที่จะคุ้มหนึ่งแหละคุ้มเราเองคุ้มเงินในกระเป๋าเราแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความคุ้มค่าเรื่องไม่ใช่อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการรักโลกนะตอนนี้ต้องบอกว่าเทรนด์รักโลกมาแรงมากแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้รณรงค์ช่วยกันรักโลกมากๆนะครับเพราะว่าถ้าคนไทยเรารู้กันนะแบบโอ้โหโลกเราประเทศไทยนี่มันแบบเมื่อเดือนที่แล้วอะร้อนมากร้อนจนแบบโอ้โหร้อนจนผิวไหม้อะถ้าสมมติใครเล่น TikTok ใครเล่นช็อตใครเล่น YouTube เนี่ยจะเห็นแบบว่าคนเอาแบบเอากระทะไปวางไว้บนถนนเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไข่ตอกขึ้นมากลายเป็นร้อนมากจนไข่สุกมากเลยมันแบบว้าวอะแต่ว่ามันไอความว้าวมันคือแบบมันร้อนมากขนาดนั้นอะแล้วคนเราจะออกไปอยู่ข้างนอกได้ไงเราก็ต้องมาเปิดแอร์ใช้ไฟเปลืองโอ้โหมันเป็นทอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยถ้าเราช่วยกันได้รีไซเคิลรียูสของที่ใช้หรือว่าใช้สินค้าใช้ต่างๆให้มันเต็มที่ที่สุดเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยอยู่บนโลกนี้ได้นานมากขึ้นแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกของเราเนี่ยมันอยู่กับเราไปได้นานมากขึ้นแล้วก็สภาพแวดล้อมก็ยังดีเหมือนเดิมด้วยนะครับก็งานไทยเอ็กโปก็จะประมาณนี้นะ4-5หัวข้อหลักๆนะที่คิมเห็นนะแล้วก็อีกอันนึงที่คิมแบบว่าโอเคมากๆเลยก็คือเมื่อมีแบรนด์หนึ่งชื่อดาวันติมั้งผมเห็นอันนึงผมแบบโอ้โหติดต่อเขาเลยว่าน่าเอามาจำหน่ายคือเขาเนี่ยเป็นแบรนด์แบบว่าแบรนด์จากประเทศอังกฤษยุโรปนะแต่ว่าผลิตในจีนนะทดสอบทุกอย่างอยู่ที่สเปนอะไรเงี้ยแล้วส่วนหนึ่งก็คือยางรันแฟตยางรันแฟตอ่ะของเขาแบบว่ามีเทคโนโลยีคล้ายๆกับแบบพีเรลี่เลยนะพวกแบบซีลอินไซด์พวกไซเลนต์โฟมอะไรเงี้ยคือแบบว่าแล้วเขาบอกอีกส่วนหนึ่งคือยางรันแฟตทุกๆคนเข้าใจแล้วนะว่ามันติดสำหรับรถแบบเบนซ์บีเอ็มวอลโว่โพเช่อะไรเงี้ยคือยางรถแพงอ่ะแต่ว่ายางรถแพงพวกนี้ก็โอ้โหยางก็ราคาค่อนข้างสูงมากๆนะมีแค่แบบมิชลินบิสโตนพิเรลี่โยโกฮาม่าที่แบบออกผลิตภัณฑ์พวกรันแฟตมานะแต่ว่าจริงๆมันอาจจะมีแบรนด์รองขึ้นมาที่เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจในตลาดบ้านเราจริงๆนะก็ติดตามกันนะครับว่าคิมจะเอานำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราไหมนะครับก็ลองดูนะครับว่ามันน่าสนใจไหมถ้ามันออกมาแล้วตอบโจทย์ลูกค้าได้ผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะเซฟเงินในกระเป๋าสำหรับรถหรูนะแต่ว่ามัดสมรรถนะก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับผมก็จบประมาณนี้นะครับสำหรับไทยเอ็กโปนะครับที่สัปดาห์ที่ผ่านมาที่คิมไปเยี่ยมเยียนมาแล้วก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังว่าในงานมีอะไรบ้างอย่างจีนเยอะมากเยอะมากจริงๆตกใจเลยตอนแรกพอเราไปเราคิดว่าจะเจอแบบว่ามิชลินบิสโตนคอนติแบบเอายางรุ่นใหม่ๆมาแบบเทคโนโลยีใหม่ๆมาโชว์แต่ไม่ใช่นะกลายเป็นว่าเป็นงานจำหน่ายยางของแบรนด์จีนมาลงซะมากกว่านะครับโอเคส่วนต่อมาที่คิมอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของตลาดออนไลน์นะครับผมตลาดออนไลน์ตลาดยางออนไลน์นะต้องบอกอย่างนี้ว่าเราเนี่ยอยู่ในธุรกิจยางรถยนต์เนี่ยมา10 กว่าปีแล้วก็มาทำออนไลน์เนี่ยมัน7 ปีแล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ข้อมูลนะครับว่าการทำตลาดออนไลน์จริงๆณปัจจุบันเนี้ยสำหรับยางรถยนต์หรือว่าจริงๆมันก็เกี่ยวพันกับผลิตภัณฑ์อื่นๆอยู่แล้วคุณสามารถที่จะเอาไปฟังแล้วก็สามารถที่จะไปแบบอะแดปมาใช้กับธุรกิจตัวเองได้นะครับผมต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี้ยแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวผมตอบคำถามคอมเมนต์อีกทีนึงนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมขอพูดถึงเรื่องตลาดออนไลน์ก่อนนะครับโอเคต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตลาดออนไลน์กับตลาดออฟไลน์เนี่ยใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าตลาดออฟไลน์เนี่ยมันใหญ่มากยังไงก็ยังใหญ่กว่าตลาดออนไลน์แล้วหลายๆคนหลายๆธุรกิจอ่ะก็อยากจะเข้ามาที่ตลาดออนไลน์นะเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ที่คุณต้องทำแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเข้าไม่สุดมันก็เหมือนเข้าไปแค่แบบเข้าไปเหมือนให้เราได้เข้าไปนะครับแต่ว่าตลาดออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีแบบเสน่ห์ของมันถ้าคุณทำได้คุณทำดีคราวนี้นะตัวเลขคุณนี่คือพุ่งกระฉูดแบบคุณไม่ต้องไปเหนื่อยออกแรงในการที่แบบไปทำตลาดออฟไลน์เลยนะครับผมก็ตลาดออนไลน์ปัจจุบันนี้แน่นอนแหละทุกคนรู้แหละ Facebook นะYouTube นะ TikTok นะครับเว็บไซต์ของตัวเองแล้วก็ตอนนี้ก็ Marketplace ต่างๆนะอย่าง Shopee Lazada นะครับก็แล้วก็ Google อีกช่องทางนึงก็จะเป็น7ช่องทางหลักๆนะที่ทุกคนเนี่ยพยายามทำกันนะครับ7ช่องทางหลักๆจริงๆนะปัจจุบันต้องบอกงี้ครับว่าการทำตลาดออนไลน์เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะหรือว่าไม่ใช่ตลาดออนไลน์ก็ได้ตลาดออฟไลน์ก็ได้สิ่งหนึ่งเลยที่คุณต้องทำอย่างแรกก่อนที่จะออกผลิตภัณฑ์มาหรือจะทำธุรกิจอะไรนะคือเรื่องของการตลาดและการสร้างตัวตนการตลาดออนไลน์ถ้าสมมติว่าคุณเบิร์นเงินด้วยงบประมาณบัดเจ็ตอย่างเดียวนะคุณจะรู้เลยว่าต้นทุนค่าการตลาดออนไลน์มันมหาศาลมากคือแบบมากจนแบบอันลิมิเต็ดจนแบบคุณจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยลงไปยิ่งขาดทุนลงไปยิ่งขาดทุนสมมติว่าคุณไปเช่าที่หนึ่งนะและเปิดร้านยางนะในสถานที่ที่โลเคชั่นโคตรดีเลยสมมติคุณลงไปเลย200,000 บาทโอ้โหลูกค้าเข้ามาเต็มร้านเลยเข้ามาดีมากโอ้โหเป็นทางผ่านมาลูกค้าเข้ามาตลอดแต่ว่าพอไปในออนไลน์มันตลาดมันกว้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการคำว่า200,000 บาทของคุณเนี่ยมันอาจจะดูเล็กไปเลยนะสำหรับในตลาดออนไลน์เพราะ200,000 บาทเนี่ยตกเปรียบเทียบกันนะตกวันหนึ่งเนี่ยไม่ถึง10,000นะแต่ว่าถ้าคุณไปเช่าที่คุณเห็นชัดเจนแต่ถ้าคุณทำตลาดออนไลน์ด้วยบัดเจ็ตนะคุณจะใช้บัดเจ็ตเปลืองมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยนะถ้าสมมติคุณทำการตลาดออนไลน์ไม่ว่าจะยางรถยนต์จะโชคอัพจะอะไรเนี่ยถ้าคุณสามารถสร้างตัวตนของคุณได้นะคุณก็จะได้ฐานลูกค้าคนที่ชอบคุณอ่ะคนที่ชอบคุณคนที่ชอบสไตล์คุณในการเล่าเรื่องคนต่างๆเนี่ยมันจะมีแบบอัตลักษณ์ของแต่ละคนแต่ละบ้านกันว่าเฮ้ยร้านนี้มีอัตลักษณ์แบบนี้ว่ะน่าสนใจแล้วก็ชื่นชอบในคนนี้แล้วเราก็ไปใช้บริการเขาถามว่าคอนเทนต์มันมีหลายรูปแบบนะขายดีๆคอนเทนต์แบบตลกคนก็ชอบคอนเทนต์แบบเซ็กซี่ผู้หญิงสวยๆคนก็ชอบคอนเทนต์แบบมีความรู้คนก็ชอบใช่ไหมคอนเทนต์แบบโปรโมชั่นคนก็ชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคอนเทนต์แบบไหนก็ได้นะมันสามารถที่จะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าได้อยู่แล้วเพราะแต่ละกลุ่มลูกค้าเนี่ยมันแยกกันค่อนข้างชัดเจนนะสมมุติว่ากลุ่มลูกค้าที่แบบฟังรีวิวดูแบบกลุ่มลูกค้าของไทยบิดอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบกลุ่มลูกค้าที่ดูรีวิวทำความเข้าใจเรื่องยางก่อนที่จะตัดสินใจซื้อมากกว่าเรื่องของราคาเรื่องราคาเป็นเรื่อง priority หลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาเสพเขาเรียกอะไรรับสารจากไทยบิดไปเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องของ influence specialist เรื่องยางโดยเฉพาะถ้าใครมีความรู้เรื่องยางอยู่แล้วหรือว่ายึดติดกับแบรนด์อยู่แล้วเขาอาจจะไม่แฮปปี้แต่สมมติว่าใครไม่มีความรู้เรื่องยางแล้วมาเสพเรื่องยางอย่างเงี้ยแล้วก็เราให้คำแนะนำดีอย่างเงี้ยลูกค้าก็อาจจะชื่นชอบเราในเรื่องของยางรถยนต์แล้วก็ไว้ใจที่จะซื้อกับเราแต่อีกกลุ่มนึงสมมติว่าลูกค้าแบบมีบัดเจ็ตที่จำกัดเขาก็จะไปหาแต่คอนเทนต์ที่แบบโปรโมชั่นร้านนี้มีโปรโมชั่นเยอะร้านนี้มีโปรโมชั่นเยอะเขาก็จะเสพที่นั่นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าเนี่ยแยกกันออกแบบชัดเจนนะณปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ทำตลาดออนไลน์นะสิ่งแรกเลยค
คุณต้องโฟกัสก่อนว่าคุณจะทำคอนเทนต์ประเภทไหนถ้าคุณเป็นสายตลกอย่างเงี้ยโอเคผมก็ว่าคนไทยชอบอันนี้ต้องพูดตรงๆว่าคนไทยก็ชอบสายตลกนะคนไทยเปอร์เซ็นต์นะคนไทยชอบสายตลกสายโปรโมชั่นอันนี้เป็นเรื่องปกติสายเซ็กซี่เนี่ยเดี๋ยวนี้ผมว่ามันดรอปลงเมื่อก่อนมีช่วงหนึ่งก็คือปังมากนะแต่ว่าช่วงหลังก็มีดรอปลงนะส่วนสุดท้ายเรื่องสายความรู้เนี่ยอาจจะเป็นสวัสดีครับเป็นตัวรองลงมานะแต่ว่ากลุ่มต่อไอ้กลุ่มสุดท้ายเนี่ยสายความรู้สาย specialist ในอนาคตนะอันนี้คิมพูดจริงๆนะตั้งแต่ที่คิมสัมผัสมานะใน 2-5 ปีข้างหน้าเนี่ยสาย specialist ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยคุณจะได้รับการยอมรับจากลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอย่างคุณไปแต่งรถอย่างเงี้ยแน่นอนร้านหนึ่งเนี่ยร้านแต่งรถมีเยอะเป็นพันร้านนะเป็น100-200-300 ร้านเงี้ยทุกคุณจะรู้ได้ไงว่าร้านไหนแต่งแล้วจบใช่ไหมหรือแก้ปัญหาซ่อมรถแล้วจบคุณก็จะไปหาว่าร้านนี้มันแบบสเปเชียลิสต์เรื่องแอร์ร้านนี้สเปเชียลิสต์เรื่องโชคอัพร้านเรื่องนี้สเปเชียลิสต์เรื่องแบบเครื่องคุณก็จะไป follow up follow แล้วรู้สึกว่าไว้ใจที่จะสั่งซื้อกับเขาเพราะฉะนั้นการตลาดออนไลน์นะครับสิ่งแรกเลยคุณต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้คอนเทนต์ของคุณเนี่ยไปโดนใจฐานลูกค้าของคุณนะครับอันนี้คือสิ่งแรกเลยนะไม่ใช่ว่าผมจะให้เตรียมบัดเจ็ตก่อนนะไม่ใช่นะสิ่งแรกที่คุณจะคิดเลยว่าคุณต้องคิดเลยว่าคุณจะทำคอนเทนต์แบบไหนเพื่อให้มันโดนใจลูกค้านะครับในเวของคุณนะไม่มีแบบไหนผิดนะอันนี้ต้องบอกตรงไม่มีเวไหนที่ผิดนะแต่เวผสมผสานเนี่ยค่อนข้างที่จะผมว่าไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่เวไหนเวนั้นไปเลยผมว่ามันจะสร้างตัวตนให้คุณได้แบบชัดเจนมากๆนะครับอันแรกเลยก็คือเรื่องของคอนเทนต์นะครับส่วนที่สองก็คือเรื่องของสถานที่ที่คุณจะขายต้องบอกอย่างนี้สถานที่ที่คุณจะขายจริงๆเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายช่องทางมากเนาะ Facebook Google ใช่ไหมYouTube อาจจะขายน้อยหน่อย Shopee Lazada TikTok ใช่ไหมทุกๆช่องทางมันสามารถขายได้หมดณปัจจุบันนี้นะแต่ว่าแต่ละช่องทางจะมีกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันสมมุติว่าถ้าคุณไปช่องทางแบบ Facebook TikTok YouTube อันนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบสร้างตัวตนแล้วทำให้คุณขายได้แต่สมมติว่าถ้าคุณไปจำหน่ายในแหล่งแบบ Shopee Lazada สิ่งหนึ่งที่คุณแข็งแรงคือคุณต้องแข็งแรงก็คือเรื่องของ price นะครับเพราะว่าทุกคนสามารถเอาไปขายในนั้นได้ price war คือจะหนักมาก price war หนักไม่เท่าไหร่ค่าคอมมิชชั่นของแต่ละแพลตฟอร์มแบบ Shopee ตอนนี้ไปไกลแล้วสมมุติลงน่าจะโดนประมาณ11%นะถ้าในกรณีแบบลูกค้าผ่อนอะไรอย่างนี้นะ11%นะแล้วคุณต้องบวกไปเท่าไหร่อ่ะคุณถึงจะได้แบบกำไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเลือกดูก่อนแล้ว1คุณจะสร้างตัวตนคอนเทนต์ไหมหรือคืออีกทางนึงก็คือคุณจะเบิร์นบัดเจ็ตไหมเบิร์นบัดเจ็ตก็คือทางใน Google อย่างเงี้ยก็ดีอย่างนะ Google เนี่ยลูกค้าหลายๆคนเนี่ยก็คืออยากรู้อะไรเขาก็ไปหาในสอบถามใน Google นะยังเป็นสถานที่หลักอยู่นะหลายๆคนตอนนี้ยังเซิร์ชใน Facebook เซิร์ชใน TikTok เซิร์ชใน YouTube อะไรเงี้ยเพื่อหาความรู้นะแต่ว่า Google ก็ยังเป็นเบอร์1อยู่นะครับในที่แบบว่าคนจะหาข้อมูลต่างๆคนจะซื้อของต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าถ้าคุณจะขายสินค้าออนไลน์คุณต้องเลือกแพลตฟอร์มนะว่าคุณจะทำแพลตฟอร์มไหนหลายๆคนก็จะบอกว่าทำมันทุกแพลตฟอร์มเลย Shopee Google Facebook Lazada TikTok ถ้าคุณมีทีมงานนะคุณทำเลยมันดีอยู่แล้วแต่เชื่อผมเถอะว่าการทำพวกนี้แค่การทำคอนเทนต์เนี่ยมันก็หนักมากๆแล้วถ้าใครไม่เคยทำนะคุณยังไม่รู้ถ้าคุณได้ลองทำคอนเทนต์คุณจะรู้ว่ามันหนักจริงๆในการคิดคอนเทนต์ทุกวันทำทุกวันเนี่ยมันไม่ง่ายถ่ายเนี่ยไม่ง่าย
ไอ้ถ่ายเนี่ยง่ายแต่ตัดต่อเนี่ยให้มันน่าดึงดูดน่าสนใจเนี่ยมันยากนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณถ้าคุณมีบุคลากรผมแนะนำให้ทำทุกช่องทางแต่ถ้าคุณไม่มีบุคลากรผมแนะนำให้คุณเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งหรือ2-3ช่องทางนิดเดียวพอที่มันแบบรีเลทกันจริงๆนะอย่างสมมติว่าถ้าคุณจะทำแบบรีวิวแบบความรู้อย่างเงี้ยอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็จะทำ Google กับ YouTube เป็นหลักใครอยากเซิร์ชหาคำว่ารีวิวยางอะไรเงี้ยเราเจอเราหมดนะใครอยากเซิร์ชคำว่ารีวิวยางใน YouTube เจอเราหมดอย่างเงี้ยแต่ว่าใครจะไปเซิร์ชคำว่ารีวิวยางใน Facebook ใน TikTok มันไม่มีใช่ไหมใน Shopee มันไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำการตลาดในส่วนนี้ก็คือเราโฟกัสเลยว่าเราเป็น specialist เรื่องยางในเรื่องของ Google YouTube เนี่ยเราค่อนข้างที่จะแข็งแรงแต่พอหลังจากคุณทำแล้วมันแข็งแรงแล้วทุกคนอยู่ได้ด้วยเงินเนาะอยู่ได้ด้วยกำไรเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณต่อไปคุณจะต้องหาคือแล้วคุณสร้างตัวตนปุ๊บลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าจะมาซื้อคุณทางไหนถูกไหมคุณก็อาจจะถ้าคุณแบบมีบัดเจ็ตมีความแข็งแรงในเรื่องของ price war นะคุณก็ซัดไปเลย Shopee Lazada ปริมาณการสั่งซื้อมันเยอะจริงๆนะบางบ้านเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ยางนะเป็นพวกสิ่งของใช้นะการสั่งซื้อคือแบบมันเยอะจริงๆยิ่งในช่วงแบบแต่ว่าต้องบอกอย่างเงี้ยนะ Shopee Lazada อย่างเงี้ยมันยังเทไปกับวันเลขเบิ้ลไปเทกับวันแบบกลางเดือนวันที่25สิ้นเดือนนะมันยังเทกับในกองอยู่ในกระจุกอยู่ตรงนั้นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณโฟกัสใน Shopee Lazada มันจะเป็นออโตเมติกเลยในการที่จะลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อในช่วงนั้นแล้วก็มีโปรโมชั่นของ Shopee Lazada เองอันนี้ก็สะดวกดีและอีกช่องทางขอกินน้ำมันอีกช่องทางหนึ่งก็คือให้คนเข้ามาซื้อทาง Line Official ดึงคนไม่ว่าจาก Facebook เราสร้างตัวตนคอนเทนต์อะไรเรียบร้อยแล้วตลกเฮฮาใครจะซื้อของเข้ามาติดต่อทาง Line Official อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ค่อนข้างทำงานได้ดีสำหรับบ้านเราอย่างนี้ดีกว่าในกลุ่มของสินค้าที่ไม่ใช่เป็น price war นะต้องบอกอย่างนี้นะถ้า price war คุณไปลง Shopee Lazada มันรันของมันเองอยู่แล้วแต่ว่าสินค้าของคุณที่ต้องการพูดคุยสร้างความน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยในส่งเข้ามาที่ Line Official เนี่ยมันสามารถที่จะปิดการขายได้ดีขึ้นนะครับมีโอกาสปิดการขายได้มากขึ้นพอลูกค้ามาที่ Line Official แล้วแน่นอนแล้วเราทำคอนเทนต์เราทำการตลาดช่องทางต่างๆที่คิดว่าจะสร้างลูกค้าเข้ามาทาง Line เรียบร้อยแล้วสมมตินะครับทาง Shopee มันรันออโต้อยู่แล้วมันสั่งซื้อจบแล้วแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อเข้ามาติดต่อมาทาง Line Official หรืออะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งเลยที่คุณต้อง prepare เลยนะคือแอดมินที่ตอบลูกค้าแล้วก็สเต็ปการปิดการขายที่ค่อนข้างรวดเร็วชัดเจนเพราะอะไรรู้ไหมครับว่าณปัจจุบันเนี้ยต้องบอกโดยตรงเลยว่ามันไม่มีสินค้าไหนที่เป็นสินค้าของคุณคนเดียวอ่ะคุณจะขายหลังคาคุณจะขายขนมเค้กคุณจะขายยางคุณจะขายอะไรทุกอย่างมีตัวเปรียบเทียบหมดหรือว่าตัวเทียบเท่าทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องคิดเลยว่าถ้าเขาไม่ซื้อคุณน่ะเขาก็ไปซื้อข้างๆบ้านเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าเข้ามาคุณต้องช็อตคัทที่สุดตัดจบปิดการขายให้เร็วที่สุดนั่นแหละครับมันจะทำให้คุณสร้างยอดขายทางออนไลน์ได้อย่างต่อเนื่องไอ้ที่ระบบที่เขาบอกว่าโอเคปิดการขายออโต้อันนั้นแหละจริงๆมันดีสำหรับในกลุ่มสินค้าที่ไม่ต้องถามฟังก์ชันอะไรเยอะมากมายเงี้ยถามแบบอย่างสมมติว่าแก้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างแก้วอย่างเงี้ยคือคุณบอกเลยว่าโอเคไซส์นี้ใส่ได้กี่ ml ปุ๊บลูกค้าแบบออโต้เมสเสจตึ๊ดสั่งปิดการขายได้อันนี้มันง่ายเนาะแต่ว่าถ้าอย่างยางรถยนต์คุณต้องถามสเปคอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีแอดมินคอยตอบคำถามที่ชัดเจนแล้วก็ตอบเรื่องงานบริการที่ชัดเจนอันนี้ก็สามารถที่จะปิดการขายได้ถ้าเป็นรีเลทกับธุรกิจของเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะต้องทำการตั้งข้อความที่มันรัดกุมแล้วก็ปิดการขายได้แบบรวดเร็วนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย
เสียลูกค้าไปที่บ้านอื่นแน่นอนเพราะว่าไม่มีคนผมว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะแบบคนถามเจ้าเดียวแล้วซื้อนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีคอนเทนต์คนเดียวเราคนเดียวที่เขาเสพเนาะเขาก็ต้องเสพพอมันเราเสพเรื่องยางปุ๊บมันขึ้นมา2 3 4 5 คนเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเขาต้องเจอคอนเทนต์ต่างๆแล้วเขาก็ต้องติดต่อสอบถามว่าที่นั่นเป็นยังไงที่เป็นยังไงชั่งน้ำหนักกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีโอกาสอย่างแรกเลยก็คือพูดคุยให้คำแนะนำโปรโมชั่นปิดการขายจบนะครับอันนี้จะเป็นสเต็ปการขายนะส่วนต่อมาอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะถ้าคุณไม่อยากจะเบิร์นเอาท์เงินไปเรื่อยๆนั่นก็คือเรื่องของการแบบว่าเขาเรียกว่า CRM เนาะ CRM ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่คอยให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาใช้บริการเราเนาะไม่ว่าคุณจะขายอะไรเนี่ยวันนี้คุณขายยางวันข้างหน้าคุณอาจจะขายน้ำหอมวันต่อไปคุณอาจจะขายเบาะรองนั่งเพราะฉะนั้นลูกค้ากลุ่มนี้มันเป็นลูกค้าที่เขาเคยซื้อของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงเราก็ต้องมีระบบสมาชิกใช่ไหมหรือว่าเราก็ต้องมีอะไรที่มันแบบว่าดึงดูดให้เขายังไม่บล็อกไลน์เราไปใช่ไหมถึงว่าจะมีส่วนที่มันบล็อกอันนี้เป็นเราไม่สามารถที่จำกัดได้อยู่แล้วแต่ว่าเราจะทำให้ไงให้เปอร์เซ็นต์การบล็อกเราน้อยที่สุดนะครับก็เป็นเรื่องของสมาชิกนะครับสะสมแต้มคะแนนอะไรก็ตามบลาบลาบลานะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากบล็อกเรานะครับอันนี้ก็เป็นแบบเบสิกเลยนะ1ทำคอนเทนต์ก็คือสร้างตัวตนคอนเทนต์เนี่ยคิดยากที่สุดเพราะว่าเอาง่ายๆนะอย่างยางรถยนต์ที่ผมทำอย่างเงี้ยถ้าทุกคนเสพทุกคนก็จะเสพเหมือนกันแหละว่าอ้อยางตัวนี้เกาะถนนดียางตัวนี้นุ่มเงียบแล้วก็ทุกๆร้านทำเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดความแตกต่างยากมากๆการที่คุณทำคอนเทนต์คุณต้องมีอัตลักษณ์ของช่องของคุณเองอันนี้คือเป็นส่วนที่เราต้องจ้างคือต้องบอกว่ามันถึงมีอาชีพที่เรียกว่า Creative ขึ้นมา Creative เนี่ยแหละจะเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่าสร้างอัตลักษณ์ให้แบรนด์ของคุณได้มันอาจจะมีมูลค่ามันอาจจะมีค่าจ้างที่มันสูงมากๆนะแต่ว่าผมมองแล้วว่าถ้าคุณทำแบรนด์ทำสินค้าอะไรก็ตามนะแล้วคุณมีความครีเอทีฟที่มันแตกต่างไปจากแบรนด์อื่นๆในเชิงสร้างสรรค์นะในเชิงที่ดีๆนะไอ้คำว่าแปลกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแปลกแบบไม่น่าใช้นะไม่ใช่นะคือแปลกในเชิงสร้างสรรค์นะอย่างหลายๆแบรนด์ที่ทำเนาะ GQ อย่างเงี้ยทำให้คุณแบบมันเปลี่ยนไปเลยภาพลักษณ์เก่าๆมาเป็นปัจจุบันนะครับอะไรพวกนี้ที่มันรู้สึกว่ามันสร้างอัตลักษณ์ให้คุณได้คอนเทนต์สำคัญส่วนที่2พอคุณสร้างตัวตนเสร็จปุ๊บคุณต้องหาแหล่งที่ขายที่ไหนที่เหมาะสมกับสินค้าตัวคุณ3ปิดการขายให้เร็วสุดท้าย4สเต็ปที่4ก็คือเรื่องของการทำไงให้ลูกค้ากลับมาใช้4สเต็ปง่ายๆอย่างเงี้ยแหละครับดูเหมือนง่ายนะแต่ว่ายากมากถ้าคุณทำคนเดียวเนี่ยคุณคิดดูดิคุณจะไปขายตอบลูกค้าได้ไงคุณจะไปสร้างคอนเทนต์คุณไปตัดต่อไม่ได้สุดท้ายต้องมีทีมงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามที่คิดรัดกุมนิดนึงนะการขายออนไลน์เนี่ยต้นทุนเนี่ยเหมือนจะต่ำเหมือนกับฟรีทุกๆอย่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อในเนี่ยการดำเนินงานมันเยอะมากการเบิร์นเอาท์ในเรื่องของบัดเจ็ตค่าการตลาดก็เยอะมากๆเพราะมันเยอะกว่าตลาดออฟไลน์นะณปัจจุบันเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดให้ดีนะสมมติว่าคุณมาลงตลาดออนไลน์คุณต้องวางแผนแล้วว่าคุณจะเดินไปทางไหนเพื่อให้เกิดยอดขายได้มากที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองตอบคำถามก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับตามนั้นพี่ตามนั้นไทยแลนด์ยังอยู่ไหมครับเนี่ยระหว่าง Maxxis MCV5 ยางกระบอก D-Stone พายัพตระกูลยางบรรทุกสามารถใส่ได้ทั้ง4ล้อเลยนะครับนับหนึ่งนะครับจริงๆยางบรรทุกของ D-Stone เนี่ยมันรุ่น T88 นะไม่ใช่รุ่นHT603 นะถ้าเทียบกันเนี่ยต้องเทียบ D-Stone T88 แต่ว่า215/70/16 T88 มีไหมน้อเดี๋ยวผมเช็คให้นะแป๊บเดียว
ถ้าถ้ายางกระบะของ T88 จริงๆมันจะเป็นไซส์2156516 2157016เนี่ยจะไม่มีสำหรับ D Stone นะครับส่วนถ้าสมมติว่าเป็นตัว MCV5 นั่นหนึ่งนะครับ MCV5 เหมือนยางรถเก๋งน้องยางกระบะ Maxxis ถ้าจริงๆถ้าสมมติว่าผมแนะนำนะผมแนะนำตัว Maxxis MCV5 เนี่ยก็จะเป็นยางสำหรับกระบะบรรทุกโดยเฉพาะนะสำหรับบรรทุกนะครับถ้าสมมติว่าดีโซนกลุ่มฮายักเนี่ยจะเป็นมันไม่ใช่กลุ่มบรรทุกมันจะเป็นกลุ่มดอกยาง HT ดอกยาง AT นะครับถ้าสมมติว่า D Stone เนี่ยคุณอาจจะต้องลดไซส์ลงมาเป็นไซส์21565 R16 เพื่อที่จะใช้งานในเรื่องของบรรทุกได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าสมมติอย่างเงี้ยคุณใช้ตัว MCV5 ก็เป็นยางกระบะบรรทุกของ Maxxis ครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเรื่องเกี่ยวกับยางสอบถามมาได้เลยนะครับคิมยินดีตอบหมดนะครับอ๋อวันนี้มีพิเศษด้วยครับแป๊บนึงนะครับนี่มองไม่เห็นนี่ผมมีของมาให้เพื่อนๆนะครับหมวกแก๊ปกู๊ดเยียร์สวยดีเหมือนกันนะครับนี่หมวกแก๊ปผมมีให้2 ใบมี2 ใบแล้วก็นี่เมื่อกี้พี่ที่ใช้ยางกระบะนี่บิดสโตนก็ได้นะ2157016 R611ผมว่าทนอยู่ทนเลยแหละสมมุติว่าถ้าอย่าง MCV5 มัน2,000 กว่าบาทถ้ามีบัดเจ็ตมัน 3,000 กว่าบาทถ้ามีบัดเจ็ตเพิ่มเงินอีก 500-600คุณได้บิดสโตนนะมันจะอยู่ 3,000 ปลายๆเนาะ 3,000 กลางๆปลายๆสำหรับบิดสโตนถ้ามีงบตอนนี้นี่บิดสโตนเขามีแจกเสื้อนะไอ้พวก R611 รถกระบะแต่วันนี้กำลังคิดอยู่ว่าสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่มาร่วมดูไลฟ์สดอะไรเงี้ยของเราเนี่ยผมอย่างนี้ดีกว่าครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์ให้ผมหน่อยกดหัวใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอารายชื่อสำหรับคนที่แชร์รบกวนแคปมาที่ไลน์มาที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้เดี๋ยวต่อไปมันจะลงเป็นคลิปนะครับมาที่เอาใหม่โทษทีเอาใหม่เลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยแชร์ไลน์นี้นะครับไปทางไหนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะจับฉลากนะครับ2 ท่านสำหรับหมวกนะครับแล้วก็เสื้อ1 ตัวนะครับส่งหลักฐานการแชร์นะครับมาที่ทาง Facebook ของ Thai-Bit ก็ได้นะครับหรือว่ามาทาง Line Official ของ Thai-Bit ก็ได้นะครับใส่ได้ทั้ง4 ล้อไหมครับหรือต้องใส่แค่2 ล้อหลังต้องถามว่ายางเดิมคุณพี่ใส่ไซส์อะไรอยู่ครับตามนั้นไทยแลนด์ครับคือโดยปกติถ้าไซส์เนี้ย215/76เนี่ยจะใส่ทั้ง4 ล้อเหมือนกันใส่ทั้ง4 ล้อเหมือนกันแต่ถ้าทางพี่ไปดัดแปลงมาดัดแปลงที่นี้หมายถึงว่าใส่เป็นยาง XCD ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะใส่ได้แค่2 ล้อหน้าแล้ว2 ล้อหลังเป็นอีกไซส์หนึ่งต้องถ้าตัวเนี้ย225/656ใส่215/76ได้เลยครับทั้ง4 ล้อเหมือนกันหมดได้ครับไม่มีปัญหา225/656คนผลิตรถนี่เขาคิดได้ไงเนาะติดมาไม่มีไซส์ยางเปลี่ยนเลยถ้าเพื่อนๆเนี่ยสมมุติว่าคนไหนอยากสอบถามเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีแชร์นะครับผมยินดีแชร์ข้อมูลกันนะครับ
แป๊บหนึ่งนะยังมีมีเทคอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะช่วงนี้นะแป๊บนึงนะครับคือเรื่องของหน้าฝนเนี่ยกับยางรถยนต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบสัมพันธ์กันมากนะร่องระบายน้ำร่องดอกยางครับทุกเส้นจะมีร่องดอกยางไอ้ร่องตัวนั้นเนี่ยเพื่อนๆช่วงนี้ช่วยกันเช็คดอกยางเพื่อนๆนิดนึงนะครับก็คือถ้าสมมติว่ามันถึงสะพานยางแล้วเนี่ยหรือว่ามันเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะในช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยผมก็ถ้าถามว่าแนะนำให้เปลี่ยนไหมก็ถ้ามีบัดเจ็ตก็แนะนำให้เปลี่ยนเพราะว่ามันจะได้ช่วยรีดน้ำระบายน้ำออกจากหน้ายางได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นมันก็จะขับรถแล้วแบบปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีบัดเจ็ตจริงๆเนี่ยเรื่องความเร็วคุณอาจจะต้องแบบดรอปลงมาเพราะปัญหาแบบเยอะมากเลยนะครับสำหรับรถเหินน้ำแบบว่าหน้ายางร่องน้ำมันตื้นแล้วพอร่องน้ำมันตื้นเนี่ยมันระบายน้ำไม่ทันมันเกิดการเหินน้ำเนี่ยแล้วเป็นปัญหาของรถแบบรถแถเยอะรถหมุนเยอะมากนะแล้วโดยเฉพาะเนี่ยยางล้อหลังนะอันนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะต้องการเวลาเปลี่ยนมีบัดเจ็ตแค่คู่เดียวเนี่ยคุณเพื่อนก็จะเปลี่ยนล้อหน้าใช่ไหมแต่ว่าในช่วงหน้าฝนอันนี้ผมแนะนำนะส่วนตัวนะให้เอายางใหม่ไว้ล้อหลังนะเพราะว่าการที่เราเอายางใหม่ไว้ล้อหลังเนี่ยร่องระบายน้ำนี่มันใหญ่พอร่องระบายน้ำมันใหญ่เนี่ยเวลามันรีดน้ำมันทำงานได้ดีปัญหาการเหินน้ำหรือโอกาสการเหินน้ำของล้อหลังเนี่ยที่ทำให้ท้ายปัดเนี่ยโอกาสมันจะต่ำลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นสำหรับคุณล้อหน้าเนี่ยที่ผมไม่ให้เปลี่ยนคู่หน้านะช่วงหน้าฝนเพราะว่าล้อหน้าของคุณเนี่ยคุณยังมีพวงมาลัยที่คอยแฮนเดิลได้นะคอยแฮนเดิลได้พอหลังจากหน้าฝนคุณรู้สึกไม่สบายใจคุณก็สลับคู่หน้ามาคู่หลังไปคู่หน้าเป็นคู่ใหม่อยู่ข้างหน้าอันนี้ก็ได้นะผมว่ามันปลอดภัยนะคุณอาจจะเสียเวลาแหละแค่สลับยางเนี่ยแต่เชื่อผมเถอะว่าการที่ให้ล้อหลังเนี่ยมันมีร่องดอกยางเยอะกว่าระบายน้ำได้ดีกว่ามันจะช่วยเซฟความปลอดภัยให้คุณได้แบบเยอะมากกว่ามากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นทริคเล็กๆนะสำหรับช่วงหน้าฝนนะดอกหรือณตอนนี้สมมติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่เคยสลับยางเลยแล้วล้อหลังเนี่ยดอกยางเหลือเยอะกว่าอันนี้ผมก็ยังไม่ต้องสลับนะเพราะว่ามันปลอดภัยมากกว่าเพราะมันระบายน้ำได้ดีกว่านะเพื่อนๆใช้ยางยี่ห้ออะไรกันบ้างครับลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วในไลฟ์สดหรือว่าสมาชิกไทยบิตทุกวันนี้ใช้ยางยี่ห้ออะไรกันบ้างพี่วัดพี่ซุปเปอร์ลอนตามนั้นไทยแลนด์ใช้ยางกันยี่ห้ออะไรกันอยู่ครับพี่ๆครับบอกกันนิดนึงอยากรู้ส่วนตัวผมนะทุกวันนี้นะผมมีรถ2 คันแรกผมใช้ Goodyear ผมใช้รถ Honda HR-V นะคันนี้ผมใช้ Goodyear รุ่น Comfort Trek ก็จะเป็นรุ่นแบบพรีเมียมเลยของ Goodyear เป็นรุ่นแบบนุ่มเงียบรีดน้ำได้ดีขับแล้วสบายนะครับราคาสบายกระเป๋านะครับพอผมได้ใช้แบบหลายๆแบรนด์แล้วดูว่าอันไหนแบบ reasonable กับคุณภาพแล้วก็การใช้งานของผมที่ไม่ได้หนักมากผมก็คิดว่าอันนั้นเหมาะสมนะ Goodyear นะสำหรับผมนะ Honda HR-V ผมใช้ Goodyear Comfort Trek นะครับแล้วก็ตัว MG HS นะครับอีกคันหนึ่งของผมนะตอนแรกที่มันติดยางติดรถมาจะเป็นรุ่น Goodyear Efficient Grip แต่ว่าตอนนี้มันหมดดอกยางไปแล้วก็ปัจจุบันใช้ Dunlop PT5 ตัวใหม่เพราะว่าคันนี้ไอ้ MG HS อ่ะก็คือแรง
แล้วคือมันเป็นรถไฮบริดนะมันไม่ได้แรงแบบนั้นแต่ว่ามันแบบขับสนุกอะขับสนุกมากกว่ารถไฟฟ้าคันนี้ขับสนุกรถไฮบริดขับสนุกมากกว่าผมก็เลยใช้ดันลอปเพราะว่าตัวนี้ PT5 มันเป็นรุ่นใหม่นะแล้วก็มีความนิ่งการเข้าโค้งแบบโยนตัวต่ำมันทำให้เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์นะในการใช้งานเหมือนกันผมก็เลยแบบว่าเลือกใช้ดันลอป PT5 นะครับปัจจุบันรถผมใช้บิสโตนยางติดรถที่ทำงานใช้ Maxxis MCV5 รถพ่อตาใช้ดีสโตนพายักนี่ขอบคุณมากครับพี่ตามนั้นไทยแลนด์ก็จริงๆอ่ะยางแบบ Maxxis ดีสโตนนะเอาตรงๆนะมันผ่านนะผมเห็นใช้มาหลายคนแล้วก็ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยคือมันแบบผ่านนะแต่ไอ้พวกที่แบบว่าใช้ไม่ผ่านจริงๆคือกรณีที่แบบใช้แบบโอ้โหหนักมากๆใช้เยอะๆใช้ความเร็วสูงอันนี้พูดแบบพูดแบบคนแบบนิสัยไม่ดีนะคือแบบคุณแบบจ่ายในยางราคาประหยัดแต่คุณแบบซัดล่อแบบเหมือนเอาจริงๆคุณขับเบนซ์แต่คุณแบบใช้ยางราคาถูกมากๆแล้วต้องการที่จะเค้นสมรรถนะทั้งรถทั้งยางให้มันไปเหมือนกันได้ควบคู่กันมันเป็นไปไม่ได้มันยากสมมุติว่าคุณใช้งานแบบไม่ได้ high performance แล้วก็ใช้ยางธรรมดาทั่วๆไปอันนี้มัน make sense สมเหตุสมผลกันอยู่แล้วแต่คุณใช้แบบโอ้โหยางแบบรถแบบ high class เลยเหยียบ108 109ถึงมันจะไม่ควรก็จริงนะแต่คุณเหยียบแล้วคุณไปใช้ยางแบบเนี้ยมันคนละไม่พอฟัดฟอร์เวียงกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าการเลือกยางเนี่ยมันก็ควรที่จะเลือกยางให้เหมาะสมกับรถให้เหมาะสมกับการใช้งานและให้เหมาะสมกับบัดเจ็ตนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดจริงๆหลายๆท่านเนี่ยที่แบบเข้ามาสอบถามทางไทยบิดเนี่ยบอกอยากได้ยางราคาถูกๆยางราคาถูกๆคือเราต้องบอกลูกค้าทุกๆครั้งนะเราจะบอกว่าทางลูกค้ามีบัดเจ็ตเท่าไหร่เราจะเลือกยางที่มันแบบเหมาะสมที่สุดให้ดีกว่าเราคงไม่อยากที่จะเลือกยางแบบถูกมากๆให้คุณไปใช้หรอกเพราะว่าบางทีเราก็ต้องคิดเคสที่มันแบบใช้งานหนักที่สุดเพื่อให้คุณเนี่ยมันปลอดภัยและก็เซฟที่สุดนะครับก็พูดมา50กว่านาทีแล้วขอบคุณพี่ๆมากนะครับที่ติดตามชมไลฟ์มาตลอดนะครับขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมวันนี้ผมมีแจกหมวก2ใบนะครับของ Goodyear นะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับฝากแชร์นะครับถ้ามีคน2คนผมก็แจกเลยแหละนะครับก็แชร์เสร็จปุ๊บแล้วก็แคปหลักฐานนะครับมาที่ Line Official หรือมาทางที่ Facebook ของเราได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับทางไปรษณีย์ทางแฟกซ์นะสวยอยู่เพราะว่าเดี๋ยวผมพยายามจะหามาเรื่อยๆนะมีของแถมเยอะสวยอยู่ใส่อย่างนี้ก็ได้อย่างกับหมวกแข่งรถใส่อย่างนี้ก็ได้เท่ๆนะครับโอเคก็50กว่านาทีแล้วก็จะ4 ทุ่มแล้วด้วยนะครับก็ยังไงขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามชมไลฟ์ของผมนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2นะครับก็คือโลกของยางออนไลน์นะครับเพื่อนๆที่ซื้อยางออนไลน์นะครับก็ถ้าเพื่อนๆเป็นกลุ่มที่อยากได้ยางที่เหมาะสมกับรถเหมาะสมกับบัดเจ็ตเหมาะสมกับคุณกับการขับรถของคุณเนี่ยคุณก็เข้ามาที่ไทยบิดได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าสำหรับเพื่อนแบบว่าเน้นโปรโมชั่นหรืออยากหาโค้ดแรงๆเนี่ยเราก็จริงๆของทางเราเนี่ยมีทีมงานก็คือเราทำใน Shopee แล้วทำใน Shopee มาสักพักแล้วถ้าคุณมีโค้ด Shopee อย่างที่ผมเคยกระซิบบอกไปก็คือโค้ด Shopee โคตรแรงนะครับคุณก็ไปซื้อใน Shopee ในไทยบิดของเราได้นะครับก็ตอนนี้เดือนหน้าเดี๋ยวเราก็จะมีโปรแล้วนะครับวันศุกร์นี้วันที่24นี้เรามี D-Day วัน D-Day นะครับส่วนลดเพิ่มจากปกตินะครับผมก็ถ้าสมมติใครๆจะซื้อยางก็เข้าไปดูได้นะครับแล้วก็เดือนหน้าเรามีโปรแรงเหมือนกันนะครับ
โปรช่วงหน้าฝนและอยากให้เพื่อนๆขับรถอย่างปลอดภัยยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ